วัสดีค่ะก็กลับมาช่อง Happy DIY อีกแล้วนะคะเด็กๆอย่าลืมกดปุ่มติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกับช่อง Happyสีนะถ้าเราต้องการให้ได้สีต่างๆแต่ถ้าไม่ต้องการให้ได้สีก็ถ้าเป็นสีเขาเรียกสีขาวเฉยๆก็ใช้แค่อย่างเดียวนะแต่นี่ต้องการเป็นสีเขียวนะคะก็เอาเก่ามาเลยหลังจากทิ้งไว้10 นาทีนะคะมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะต้องดูให้มันแบบอย่างนี้เลยนะน้องๆก็เอามานวดนะคะค่ะก็จากลาไปด้วยสลาม1 อย่างนะคะซึ่งทำง่ายๆมากๆเลยนะคะน้องๆลองไปทำดูกันนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดเล่นกิจกรรมกับเราด้วยนะคะขอบคุณค่ะ